สบายดีทุกคนสบายดีFCทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเองล่ะน้อยสาวลาวนี้ทุกคนเปิดคลิปมามื้อนี้เฮาก็จะได้มาพากย์เสียงเอานะทุกคนล่ะทุกคนยังงงเด้อว่าเป็นหยังต้องมานั่งล้างผักแล้วก็มาพากย์เสียงให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็ได้มาช่วยเวียกเฮือนน้าสาวนะทุกคนเพราะว่าน้าสาวเพิ่นหั่นได้เฮ็ดบุญเนาะทุกคนบุญเฮือนหรือว่าเฮ็ดเพลเนาะทุกคนเพราะว่าหลังจากที่เฮาปลูกเฮือนได้แล้วเนาะทุกคนปีที่1เราก็ต้องได้เฮ็ดปีที่1ปีที่2ปีที่3แล้วทุกคนแล้วเป็นปีนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็นปีที่3แล้วทุกคนเฮาก็เลยว่าได้มาช่วยเวียกเพิ่นนะทุกคนปกติเฮาก็ช่วยทั้ง3ปีแล้วทุกคนปีที่1ปีที่2มาก็ช่วยมาสำหรับปีนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่นะทุกคนเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดประเสริญเพราะว่าแต่ละปีมันปีกายนี่เพิ่นก็จะมีการเฮ็ดประเสริญแล้วก็มีการใส่บาตรแล้วก็เชิญให้ไทบ้านไผล้อมอีหยังแล้วก็คนรู้จักมาหลายๆเนาะทุกคนสำหรับปีนี้เพิ่นก็มีแต่ว่าพี่น้องเนาะทุกคนแล้วก็เชิญนิมนต์ครูบาเพิ่นมาสรรเพลนี่หยังหั่นแหละทุกคนจะเป็นแนวใดเฮาก็สิถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเด้อแล้วสำหรับตอนที่เฮาล้างผักนั่งล้างผักอยู่ตอนนี้จะเป็นมื้อวันเสาร์แล้วทุกคนเฮาก็ได้ถ่ายตอนล้างผักให้ทุกคนเบิ่งหน่อยนึงเนาะทุกคนสำหรับวันเสาร์แม่นนะสาวเพิ่นได้ไปตลาดเนาะทุกคนไปตอนเช้ามาเฮาก็พากันมาล้างผักแล้วก็ปอกนอรันอีหยังไว้นะทุกคนเข้าซ่องแข็งไว้นะทุกคนเข้าแช่น้ำก้อนไว้เพราะว่าบรรยากาศก็ร้อนๆคันบ่เอาเข้ากับผักก็คือสิยุบสิเปื่อยนะทุกคนได้พากันไปตลาดมาตอนเช้าเนาะแต่ว่างานแท้ๆจะเป็นมื้อวันอาทิตย์เด้อวันอาทิตย์ตอนเช้าเพิ่นก็จะพากันเกี่ยมหาแนวกินแหละทุกคนแล้วก็ตอนสวยก็แม่นเพลเนาะทุกคนให้ครูบาเพิ่นมาสรรเพลตอนนี้มันพากันเกี่ยมล้างเครื่องอีหยังไว้แหละเริ่มห่างหากะเกี่ยมกับมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละนะทุกคนตอนวันอาทิตย์พุ่นแหละค่อยสิมีคนมาเนาะทุกคนน่ะสาวมาหลายๆพี่น้องมาหลายๆ นั่นโลนึง65,000พอดีโลนึงก็ถืออยู่100 บาทเลยทุกคนประมาณนี้สำหรับเสียงเขาก็อยากแบบแหบๆนะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานนี้เฮ็ดเวียกกะพากันร้อนแฮงแล้วก็เล็งน้ำก้อนนะทุกคนเล็งน้ำเย็นเล็งน้ำก้อนรู้สึกว่าตื่นมาวันนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์นะทุกคนก็ได้มานั่งพากย์เสียงโอ้ทุกคนเสียงกะแหบแน่ทุกคนแล้วก็แบบมันตันดังนะทุกคนเพราะว่ากินน้ำก้อนหลายคันบ่กินก็บ่ได้ร้อนแฮงอีหลีทุกคนวันนี้พากันเฮ็ดเวียกอยู่เนาะก็เหงื่อเฮานะทุกคนเปียกจนเบิดเลยเก็บไปที่หมูทำพวกเล่นที่ไหนมาก็วันนี้ไม่กินหอดหมูเลยเจอลูกกันเลยคุณป้าทุกคนของป้อมดู100,000ทุกคนเด้อของป้อมจะว่าทำงานเลยดู100,000ทุกคนป้อมทำงานทุกคนเขาดังได้เฮ็ดเฟือบ่เฟือเขาเปียกบ่เขาเสียไว้เอาไว้ตรงไหนใส่บ่สั่นต้องสิมัดไว้ห้ากันของป้อมโอ้หอมนี่ทุกคนตอนนี้เฮากะมกหัวบักบัวแล้วก็มะเขืออยู่นะทุกคนคือว่าจะใส่ลาบปลาแล้วก็เราจะเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพร้อมนะทุกคนหมกแบบนี้เลยเพราะว่ามันจะหอมโอ้ยหวานเข้าอันนี้ก็จะเป็นหมอนต้มมันนะทุกคนต้มนอนรันแล้วก็หม้อหนึ่งข้าว เสียงก็อยากแปลกๆเลยเด้อทุกคนโอเคทุกคนและตัดภาพมาตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าของวันอาทิตย์แล้วพวกเฮาก็ได้พากันเริ่มหากะเกี่ยมที่จะเฮ็ดแนวคิดนะทุกคนตอนนี้เฮาก็แม่นกำลังจะตากกัน
แนวกินนะทุกคนตากันขั่วกุ้งใส่ถ้วยไว้นะทุกคนอยากจะบอกเลยว่าบรรยากาศโคตรร้อนเลยแล้วแบบทุกคนคิดเบิ่งประมาณตอนนี้ตอนเช้านี่ก็ประมาณ38 39สิฮอด40องศาแล้วแหละทุกคนเฮามานั่งกันอ้อมเตาไฟนะทุกคนเตาไฟอ้อมเฮาหั่นแหละคือแบบร้อนสุดๆเลย เจ้าเบิ่งกับคนอื่นเบิ่งมันต่างกันได้เด้อ เว้าหรือว่าผู้เฒ่านะเบิ่งว่าแม่มาผมปล่อยพริกอยู่แม่กินซอยได้ไหมพี่น้องแข่งนอร้านมันเป็นจังซี่ปะ น้ำนัวเราบ่เอาตินี่ เอา เขาสิขอเขาสิขอไปแทนตัวมา ร้านซิม จิ้มเนื้อเต็ม ซิมจังได๋ก็บ่เฒ่า อะโดได้สิเบิ่งต่อ ไม่ล่ะ โอ้ ยังฮ้อนอยู่แม่นบ่ แม่นก็ว่าก็คิดว่ามันเย็นแล้วแหละโอ้ยตายแล้วทุกคนเอ้ยตอนนี้เหงื่อแตกหมดแล้วนมไม่ใช่ เอายังเตาอยู่ก็บ่เอายังฮ้อนอยู่บ่ ตาย อุ้ย ไม่ใช่ด่าว่ากันคนอีกโมเมนต์เขาจะไปไหน ใส่โอ้จะมาสิเด้อเอาใส่มา เจ้าก็แสบเขียนเลยนี่เข้ามาทางในนะคุณเป็นแบบมีการห่างกระเทียมกระโดงอย่างเป็นเรียบร้อยแล้วเครื่องในกระโดงก็จะถึงประมาณนี้นะคุณจำเนื้อจำชีสคุณใส่เอาขนมเนี่ยม่วงมันเป็นเป็นเองงอกเป็นค่ะกำลังห่างเกี่ยงนี่เฮ็ดอีหยัง สิซอยคำเมียงคำหมากใส่อันผักใส่กระโทกแหน่ใส่ผ้ามังคุดแหน่อันนั้นหับหรือว่าหับฟืนหับข้าวหับฟืนข้าวหับ โอ้ยยังบ่เห็นเนาะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งข้างในพี่น้องทุกคนข้างในเฮือนเพิ่นกะจะมีต้นมีหยังเกี่ยวมาแล้วทุกคนนี่อันนี้จะเป็นเทียนเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นจะสูตรรดน้ำพร้อมนี่ตัวนี้มันบ้างให้ครูบ่าวอะ บ้างคือบาทสี่โมงบ้างกระจัวเขาก็เฮ็ดไว้บ้างกันเทศเด็กอะไรบ้างกันเทศใส่เท่าไหร่ให้เปลี่ยนกันเทศเสียนเพราะว่าแต่เรื่องมันเทศแล้วมันอยู่อย่างนี้ มาทุกคนตอนนี้เราก็มาสวยเข่าทุกคนถ้ากันเริ่มห่างๆกับเกี่ยมสีเฮ็ดในคลิปเนี่ย
นูก็มีลาบป่านะทุกคนลาบป่าขั่วกุ้งแล้วก็ข้าวปุ้นมีอย่างเดียวแล้วเขาก็ไปซื้อแกงหน่อไม้รันเนาะทุกคนมีปลาเข่าจะเกี่ยมจะใส่หั่นแหละเอฟเข่าเขาอันนั้นได้นี่เอฟเข่าน้อยโคตรบ่พอจุนพูเลยมันน้อยดิไปคือเป็นวันนี้ได้มาทุกคนเราจะพาทุกคนมาเบิ่งเมนูในพระเข่าเพลเนาะทุกคนว่ามีจักเมนูแล้วก็มีจักพาเนาะทุกคนพระเข่ารวมเบิดแมนมี5 พาเด้อเมนูนี่ก็มีหลายแฮงนี่ก็คือต้มไก่เนาะทุกคนแล้วก็ส้มผักเสี้ยนขั่วกุ้งเนาะทุกคนแล้วก็แจ่วส้มเนาะทุกคนนี่ก็จะเป็นแกงนอรันใส่สิ้นหมูแล้วก็ส้มหนังเนาะทุกคน1 ปลาน้ำหวานนะทุกคนแล้วก็จะมีข้าวปุ้นพร้อมแนวกินกันหลายแฮงนะทุกคนตาติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิอาติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิติสารนังคัมมานังนิธิตาสาธุมุกาสาอามะพันเตปานาทิปาตาวิเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิญามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิญามิอภินาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิญามิอภินาทนาทานามุตตมะทานัจธรรมจาริยจายตกานัจสังฆโมอานาวสันนิกรรมนิเอตมะคาลามุตตมะทานัติปะปะมะสัพพะนัจสัญญโมอะปะมะโทจะธรรมิสุเอตมะคาลามุตตมะคาลาวจานิปโตตุกิจักตัญญูตากาเลนะธัมมะสาวันังเอตัมมังคารังมุตตมะคันติจะสุวัจจะสัตตาสุมานานันจะทัสสานกาเลนะธัมมะสักกะสะเอตัมมะคาลามุตตมะตะโพจะโพมะจาริยัญจะอาเลยะสัจจานันทสานังสิกิริยะจะเอตัมมะคาลามุตตมะพุทธัสสะกัตตวานะสัพพะธัมมะปาลสิตาสัมมานาสุติฆาสันติตเตสัมมาคาลามุตตมะติมหามะคาลาสุตังยะนิทัพพุทธานิสัมมาคัตตานิภูมานิวายานิวันตาลิเกสัพเพวะพุทธสุมาณภาวันโตมิสักกัจจตุนันโตภสิตันตสัมมายิพุทธานิสัพเพนันติเนภาลิตาสัมมาหิเนรักขณาปะมัตตังกิริตังอิทาวะมุรัมมะสังเกสุวรรณลัตตานาปานิตานานุสัมมานาคิตาภะคะเตนะอิธัมมิพุทเทลัตตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะกิจจิเวตายะทาวะโหลาวะสักเกมัญญมัตตานังปานิตานาสัมมานาคิตาภะคะเตนะอิธัมมิธัมเมลัตตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะกิจจิเวตายะทาวะโหลาวะสักเกมัญญมัตตานังปานิตานาสัมมานาคิตาภะคะเตนะอิธัมมิธัมเมลัตตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะเนธาพุทธานิสัมมาคัตตานิภูมานิวายานิวันตาลิเขเอวะมานุสัพพุสิตังพุทธานามาสัมมาสุวัติโหตุยะเนธาพุทธานิสัมมาคัตตานิภูมานิวายานิวันตะกัมมังปัจจินามาโนกัมมังปะ
นิทิเตปะทะกินาปะทะกินานิกตวานาลาภัตตเตปะทะกินิเตอาทาลโทโลโหพุทธศาสเนอโลโกสุขิโตตุสาสะเพยติภิสุนันตุพุทโตเยเทวาสัมมิงคเนโยกัสสะทาตุสุขิตาตุสัพพะทาลาคันตุสัพพะสัตไม่ลงเป็นยังนางกรณีมันก็ไปแจกทั้งนั้นอีกมอลินดูเอาใส่แจกทั้งลุมเด้อลูกเด้อไปแจกทั้งแล้วกันแจกไปทั้งนั้นแล้วเกี่ยวขึ้นมา ไปเสาไฟฟ้าคนละ ทางตะเวนตกเพิ่นเอาไว้ใส่เพิ่นอยู่ได้ใส่เครื่องเฮาเดียวบ่ เสาหัวเงินคนละ เอาหัวเลยค่ะ เดี๋ยวล้างเด้อเขาสิเป็นเลข4ตัวร้านนั่งสาราเห็นไหมสองให้ทดสอบด้วยไป สิไปแล้วคนเดียว สวนทำบนออกก่อนทำ แอบเข้าแล้วจะทำแอบเข้ามันไปนั่งทำแบบแอบเข้า ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุขินังวัตเมธานังทานังเมปริสุทธังอาสาวะปัญญาวหังนิพพานะสังฆตังโอโตอานาคเตกาเลวัตถุทานที่พวกข้าน้อยได้ดีแล้ว จงเป็นวัตถุทานอันบริสุทธิ์ถึงซึ่งความสิ้นไป ขอพระอาเศรษฐีและมีด้วยพระกันทันใดอันเป็นมหาขอทุกตัวทุกมาในย่อมเงินมีทางคงมีแดโยก็ขีนังมาเหตุให้โยตายตายให้เกิดอันนี้ผมมาล่ะอานุกัปปะถูกของบริโภคที่ได้สะสมเอาไปเป็นทางเดิน และตอนนี้ครูบาเพิ่นก็สั่นข้าวแล้วเฮาก็กินข้าวอีหยังเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็จะพากันเก็บถ้วยเก็บพวงไปไว้เกี่ยมจะล้างตอนแรงเนาะทุกคนเพราะว่าถ้าล้างตอนนี้ก็คือสิบ่ไหว1 โมง 2 โมงก็43 องศาเนาะโอ้ทุกคนร้อนแฮงอีหลีก็เลยว่าล้างตอนแรงและตอนนี้ก็ตัดภาพมาตอนที่เฮาล้างถ้วยแล้วเด้อตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงปลายแหละก็พากันมาล้างกะแต่ว่ายังร้อนอยู่เด้นุ่งเสื้อแขนยาวก็ยังว่าแสบๆแขนอยู่ทุกคนมีแนวจะเว้าให้ทุกคนฟังทุกคนฮู้บ่ว่าสาเหตุที่กล้องมัวย้อนหยังเฮาหาแม่เฮาจับกล้องให้ทุกคนเทื่อทำอิฐเพิ่นหั่นเอานิ้วมือเนาะมือเพิ่นก็เปียกๆเหงื่อแน่เพราะว่าบรรยากาศก็ร้อนเพิ่นเอาไปปิดกล้องเทื่อทำอิฐหั่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นถ่ายให้แล้วเพิ่นถามเฮาว่าเป็นหยังกล้องคือดำเพิ่นว่าแม่นแท้เพิ่นเอานิ้วมือปิดแล้ววันนี้มาจ้ำเทื่อที่2เพิ่นละบ่ได้เซ็ตกล้องทุกคนเอ้ยนิ้วมือปิดแล้ววันนี้มันมัวเนาะทุกคนกล้องน่ะก็เพิ่นบ่ได้เซ็ตเนาะทุกคนก็บ่ได้เบิ่งนำก็เลยว่าได้ภาพออกมาแบบมัวๆแบบนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเทื่อหน้าเฮาก็สิแบบเก็บไปเป็นบทเรียนแล้วก็จะเบิ่งนำแม่นะทุกคนเพราะว่าแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเพิ่นก็บ่ฮู้หยังเนาะทุกคนเพิ่นเอานิ้วมือปิดแล้วเพิ่นก็ได้ภาพแบบนี้ออกมาให้เฮาแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
หลังจากที่เฮาล้างถ้วยล้างบวงเก็บอีหยังมาเมียนอีหยังเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเฮาก็สิพากันไปพักผ่อนนะทุกคนเพราะว่าก็เมื่อยมาเบิดมื้อแล้วสำหรับคลิปนี้จะได้ขอตัวลาไปก่อนเด้ออย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย